NSN ความแข็งแรงระดับ 12.9 นะครับผม Bondad Made in USA นะครับ Snap on นะครับเป็นเม็ดพลาสติกนะครับยี่ห้อ Vera จะเหมือนเป็นบั้งนะครับเป็นบั้งของเลเซอร์ครับยี่ห้อ Y5 รุ่น Ergo Star นะครับไป1กิโล2กิโล3กิโล4กิโลใส่ไปเลยนะครับพร้อมยกโอเคสำหรับวันนี้น็อตที่ผมจะนำมาเลือกใช้ทดสอบระบบประแจโฮฟังก์ชันระบบหัวทอร์กนะครับเป็นของยี่ห้อ NSN ความแข็งแรงระดับ 12.9 นะครับผมเป็นน็อตหัวดาวนะครับผมเป็นน็อตประแจหัวดาวนะครับสำหรับไซส์ขนาดของเขาก็คือขนาด M6 นะครับผมจะใช้กับประแจหัวดาวเบอร์ T30 นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันยี่ห้อแรกนะครับ Bondad Made in USA นะครับเป็นประแจทอร์กนะครับเป็นรูปหัวดาวหัวเขาจะเป็นรูปดาวนะครับผมเป็นประแจอีกระบบหนึ่งนะครับผมบริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับมีระบบโฮฟังก์ชันเป็นเม็ดพลาสติกนะครับสีเขียวติดอยู่บริเวณด้านปลายขันเร็วนะครับของตัวประแจไว้สำหรับยึดถือหัวน็อตนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเบอร์30นะครับแบรนด์เขาก็จะสแตมป์ขึ้นมานะครับว่าเป็นยี่ห้อ Bondad T30 Made in USA นะครับบริเวณด้านปลายขันเร็วของเขาก็จะเป็นเม็ดพลาสติกนะครับฝังอยู่ในตัวประแจหัวดาวด้านขันเร็วของเขานะครับจะมีอยู่1จุดโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่กล้องไมโครโสโคปกันนะครับ Bondad ครับผม Made in USA นะครับตัวประแจเป็นเบอร์30นะครับ Made in USA นะครับประแจทอร์กหัวดาวของเขาจะมีระบบโฮฟังก์ชันตรงด้านปลายนะครับผมด้านปลายเขาจะเป็นเม็ดพลาสติกสีเขียวนะครับฝังอยู่ในตัวประแจครับผมจะมีอยู่1ตำแหน่งนะครับเขาจะฝังเม็ดพลาสติกสีเขียวเอาไว้นะครับนี่คือระบบโฮฟังก์ชันของยี่ห้อ Bondad Made in USA นะครับเราไปลองดูกันว่าเขาจะถือน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับครั้งที่1นะครับ Bondad ยกนะครับไปแล้ว1กิโล2กิโล3กิโล4กิโล5กิโล6กิโล7กิโล8กิโล9กิโล10กิโลโอ้โหครั้งแรกเขายกได้นะครับ 10.84 กิโลกรัมนะครับผมโอเคครั้งที่2 Bondadจะยกได้เท่าไหร่นะครับว่ามีแรงยึดเกาะหัวน็อตเท่าไหร่นะครับไปเลย1กิโล2กิโล3กิโล4กิโล5กิโล6กิโล7กิโลไปแล้ว8Bondadครั้งที่2ยกได้ 9.26 กิโลกรัมครับครั้งที่3ไปเลยนะครับยก1กิโล4กิโลครั้งที่3 Bondadยกได้ 5.80 กิโลกรัมครับต่อไปนะครับมาจากฝั่งของอเมริกานะครับยี่ห้อ Snap on นะครับ Made in USA เป็นประแจทอร์กหัวดาวนะครับมีระบบโฮฟังก์ชันการยึดถือหัวน็อตคือเขาจะมีเม็ดพลาสติกนะครับติดอยู่บริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับจะมีเม็ดพลาสติกสีเขียวๆนะครับติดอยู่บริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่า
เบอร์ T30 นะครับมาดูยี่ห้อ Snap-on นะครับแล้วก็เป็นประแจตัวทอร์กนะครับเบอร์30เขาสแตมป์เอาไว้ที่ตัวประแจนะครับ Made in USA นะครับด้านปลายขันเร็วของเขานะครับจะมีระบบโฮฟังก์ชันเป็นเม็ดพลาสติกนะครับสีเขียวฝังอยู่ไว้กับในตัวประแจนะครับด้านขันเร็วด้านปลายนะครับขันเร็วจะมีอยู่1ตำแหน่งนะครับเป็นวัสดุพลาสติกสีเขียวนะครับฝังอยู่ไปดูกันว่าเขาจะยกน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ1พร้อมเริ่ม1กิโลผ่านไป2 3 4 5 6 7 8 9กิโล10กิโลผ่านไป11 12 13 14 15แล้วโอ้โห15กิโลยังไม่หลุดโอ้โหยกครั้งแรกเขาได้ 15.51 กิโลกรัมนะครับเซ็ตซีโร่นะครับมาไปกันเลย3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้ว12 13 14 15 16 178โอ้โหกว่าจะหลุดยกครั้งที่2ของเขานะครับ 18.17 กิโลกรัมนะครับที่เขาทำได้Snap-on T30 USA หัวพลาสติกเนี่ยครับโอ้โหมีแรงยึดถือหัวน็อตได้ระดับ10 กว่ากิโลนะครับโอ้โหโอเคครั้งสุดท้ายนะครับไปกัน4กิโล5กิโล6กิโล7กิโล8กิโล9กิโล10กิโล2ครั้งสุดท้ายนะครับ Snap-on ยกได้ 12.60 กิโลกรัมนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา10 กว่ากิโลตลอดเลยนะครับโอเค Snap-on Made in USA ครับต่อไปนะครับเราไปฝั่งยุโรปนะครับยี่ห้อ Vera นะครับผม Made in Czech Republic นะครับเป็นประแจทอร์กนะครับบริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับจะมีเหมือนเป็นบั้งเลเซอร์ไว้นะครับจะสังเกตว่าจะเป็นเหมือนเป็นรอยบากนะครับผมทุกเขี้ยวของเขาเลยนะครับจะเหมือนเป็นเขาใช้เลเซอร์นะครับในการกัดออกมาให้เป็นร่องๆนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ยึดจับหัวน็อตได้นะครับผมเป็นระบบโฮฟังก์ชันของยี่ห้อ Vera นะครับ Made in Czech Republic นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาเป็นไง Vera 3967เป็นสแตนเลสนะครับเป็นประแจทอร์กนะครับ HF ก็คือโฮฟังก์ชันนะครับเบอร์30แล้วก็มีระบบการโฮฟังก์ชันก็คือเป็นเลเซอร์ทิปนะครับก็คือเอาด้านประแจปลายขันเร็วนะครับของประแจหกเหลี่ยมหัวทอร์กน้ำหัวดาวเอาไปยิงกัดใช้เลเซอร์ในการยิงกัดนะครับก็เลยเกิดหัวที่เป็นบ้างๆนะครับผมเพื่อเอาไว้ยึดเกาะหัวน็อตนะครับผมโอเคอันที่1ของ Vera เราไปลองดูกันเลยนะครับ1กิโลผ่านไป2กิโลผ่านไป3กิโล4กิโล5กิโล6
เขายกได้นะครับ ครั้งที่1ยกได้ 7.03 กิโลกรัมนะครับไป1กิโล2กิโล3กิโล4กิโล5กิโลไปแล้วนะครับ6กิโล7กิโล8กิโล9กิโลโอ้โหวีล่านะครับยกได้ 9.94 กิโลกรัมนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยนี่ยกครั้งที่2เองนะครับโอเคเซตซีโร่นะครับไปกัน1กิโล2กิโล3กิโล4กิโลครั้งสุดท้ายนะครับยกได้ 4.72 กิโลกรัมนะครับวิร่า Made in Czech Republic ครับต่อไปนะครับมาจากฝั่งทางยุโรปนะครับยี่ห้อ Y5 รุ่น Ergo Star นะครับเป็นประแจระบบหัวทอร์กนะครับระบบหัวดาวมีตั้งแต่เบอร์จนถึงเบอร์45นะครับเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เบอร์ T5 ไปเลยนะครับอีกด้านหนึ่งจะเป็น T6 จนถึง T40 นะครับโอเคประแจที่เราใช้ทดสอบวันนี้ก็คือเบอร์ T30 นะครับก็จะเปิดเอาประแจออกมายี่ห้อ Y5 รุ่น 366R เหล็ก CRV นะครับ Made in Germany T30 นะครับบริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับบริเวณด้านปลายขันเร็วเขาเนี่ยจะมีเหมือนแผ่นจานดิสนะครับเขาเชื่อมติดอยู่กับตัวประแจหัวดาวด้านขันเร็วนะครับอันนี้ก็คือระบบโฮฟังก์ชันของเขานะครับ Y5 รุ่น 366R นะครับวัสดุเหล็ก CRV นะครับ Made in Germany ตัว T30 นะครับรหัสเบอร์ประแจนะครับบริเวณด้านปลายขันเร็วของเขานะครับของเขาจะมีระบบโฮฟังก์ชันก็คือจะเป็นวงแหวนนะครับจะมีวงแหวนติดอยู่ด้านปลายเป็นจานดิสนะครับด้านปลายหัวทอร์กของเขาขันเร็วจะมีวงแหวนนะครับยึดติดอยู่เป็นระบบโฮฟังก์ชันของเขานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาจะมีแรงยึดเกาะสักขนาดไหนนะครับโอเคไปนะครับพร้อมเริ่มดึงนะครับ1กิโลผ่านไป2กิโลผ่านไป3กิโลไปแล้ว4กิโล5กิโลไปแล้วครับ6ครั้งแรกที่เขายกได้นะครับน้ำหนัก 6.00 กิโลกรัมนะครับผมยก1กิโลผ่านไป2กิโล3กิโล4กิโล5กิโลครั้งที่2ของY5ยกได้ 5.85 กิโลกรัมนะครับครั้งที่3ไป1กิโล2กิโล3กิโล4กิโลแล้วครับครั้งที่3Y5ยกได้ 5.43 กิโลกรัมนะครับแล้วก็
ปิดเคสนะครับแป๊บงานง่ายครับใช้ได้สวยดีครับโอเค Y5 รุ่น Ergo Star Made in Germany ครับโอเคถึงช่วงเวลาทดสอบปริมาตรนะครับว่าระบบโฮฟังก์ชันการถือหัวน็อตเขาจะยึดเกาะหัวน็อตได้น้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่นะครับ Snap on Made in USA ครับเบอร์ที่30นะครับมาลองดูนะครับใส่ไปแล้วนะครับพร้อมยก1 2 3 4 5โอ้โห5 วิสบายมากโอ้ยหวังนะครับโอ้โหยี่ห้อนะครับ Snap on T30 USA ระบบโฮฟังก์ชันเขาเป็นระบบเม็ดพลาสติกนะครับติดอยู่บริเวณด้านปลายขันเร็วนะครับโอเคผ่านนะครับSnap on Made in USA ครับโอ้